สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP ธรรมดานะครับช่อง VP ธรรมดาก็จะมานำเสนอiJoon VP นะครับiJoon VP ของวันที่นะครับของวันที่11นะครับ11 เมษายน 2569นะiJoonก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับต้องเป็นธรรมดาก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิงทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รู้ทันนะครับที่เข้ามาชมนะจดเลยครับจดเลยเด่นนะ4 5 6 7เน้นบนนะครับ4 5 6 7เลือกเอานะเลือกเอานะครับประมาณนี้นะครับ4 5 6 7เน้นบนนะครับครับโอเคนะครับจะทันนี่เนาะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงครับสวัสดีครับ